บ้านนอกเรียกว่ากระดูกมวยถ้ากระดูกมวยได้แต่เราก็จะสามารถชกสู้กับคนอื่นได้มันหนักขึ้นมันต่างจากแบบแรกๆที่เราแบบเหมือนเล่นมวยภูธรเนี่ยต้องได้ต่อยให้เขาได้มีประสบการณ์ในชีวิตมวยภูธรคืออะไรนะมวยภูธรนี่คือการเริ่มต้นของเด็กต่างจังหวัดตะเวนชกตามงานวัดต่างๆซึ่งแบบว่าเขาเนี่ยจะต้องซ้อมในหมู่บ้านบางครั้งมีเพื่อนไปอำเภอนี้ไปจังหวัดนี้เขาอาจจะพูดคุยกันแล้วก็จะมีแบบมีมวยนะอยากไปชกไหมประมาณนี้ครับทุกคนต้องต่อยงานวัดมาก่อนต่อยมวยภูธรมาก่อนต้องต่อยงานวัดจนมาทุกวันนี้นักมวยก็เหมือนกันก็ต้องต่อยงานวัดก่อนมันถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกของนักมวยคือเวทีแรกที่ทุกคนจะต้องขึ้นเวทีแรกที่จะทำให้ทุกคนมีประสบการณ์ไปเวทีมาตรฐานแล้วเวทีใหญ่ๆ 99% นะครับส่วนมากก็ผ่านเวทีภูธรผ่านเวทีงานวัดคือมวยภูธรเนี่ยยังไม่ได้ตีตายังไม่คือยังหากระดูกมวยอยู่คือจริงๆวงการมวยนะครับในส่วนใหญ่นะครับมาจากภูธรหรือว่าที่เราเรียกว่ามวยไทยรากหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือส่วนที่เป็นเรื่องของการใช้วิถีชีวิตนะระหว่างพื้นบ้านนะครับกับมวยไทยนะก็จะเห็นว่ามวยไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่จะเกิดมาเนี่ยก็มาจากต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดก็จะมีทั้งภาคเหนือภาคกลางนะครับภาคอีสานและก็ภาคใต้นะซึ่งหน่วยแต่ละพื้นที่เนี่ยจะต่างกันออกไปนะมวยท่าเสามวยชัยยานะครับจากภาคใต้นะก็จะมีความเป็นมาของแต่ละพื้นถิ่นนะแต่โดยทั่วไปก็คือมีหัวใจสำคัญเหมือนกันก็คือความเป็นมวยไทยนะที่เติบโตนะครับจากต่างจังหวัดต้องยอมรับนะครับในมวยไทยเนี่ยส่วนที่ขึ้นมาในภูธรเนี่ยทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าน้อยมากนะครับที่เป็นนักมวยที่เกิดและโตที่กรุงเทพมหานครนะก็จะตอบว่าภูธรมันจะต้องระยะไกลหรือใกล้เนี่ยมันตอบไม่ได้แต่ผมอยากให้ไปดูเรื่องของวิถีของถิ่นแต่ละถิ่นพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมีความสวยงามมีความงดงามนะรวมกันแล้วก็จะเป็นมวยภูธรครับตื่นเต้นมากครับไม่เคยขึ้นเวทีครั้งแรกเป็นคนขี้อายด้วยครับพอโดนเตะเท่านั้นก็ไม่สนอะไรแล้วครับมันพอโดนเตะแล้วมันหูเริ่มร้อนนะครับมันเริ่มไม่มองสิ่งรอบข้างแล้วเราออกไปดูตามภูธรเด็กที่ชกตามเวทีงานวัดต่างๆก็ต่อยกันมันมีฮอตดอกที่ว่าผมอยากกินอะแต่ผมไม่มีตังค์ไงผมไม่มีตังค์ผมก็เลยขึ้นไปชกมวยเปียกมวยครับจริงๆในสมัยก่อนเนี่ยคนอาจจะมองมวยภูธรคนที่อยากจะเข้ามาต่อยมวยก็เพราะหาเงินบ้านจนฐานะยากจนต่อยทีนึง500ตามงานวัดตามอะไรอย่างเงี้ยถ้าให้มุมมองนะผมคิดว่าเด็กๆภูธรเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นแหละตอนแรกเห็นเพื่อนซ้อมแล้วไปต่อยไปดูเพื่อนครับไปดูแล้วก็อยากต่อยไปขอพ่อขอแม่พ่อแม่ไม่ให้ต่อยครับก็เลยหนีไปซ้อมบอกพ่อแม่ว่าอาจารย์ติดผู้ให้แล้วเราต้องสอบถามเด็กด้วยว่าน้องก็ชกกี่ครั้งยังไม่เคยชกเลยเราเวลาเราไปประกบคือไปเปรียบมวยเนาะก็คือนำนักมวยมายืนเทียบกันเหมือนมวยโบราณเขาจะมีการชั่งน้ำหนักกระจายนักมวยมายืนเทียบกันถ้าเท่ากันสามารถชกกันได้เขาก็จับลงหนังสือเขียนชื่อนักมวยค่ายมวยเราก็ชกกันได้ดูคู่ที่เหมาะสมกันนะครับเช่นประสบการณ์ชกคนนู้นกี่ครั้งคนนี้กี่ครั้งอะไรเงี้ยเอาถ้าเป็นทุกวันนี้ก็เป็นแบบอันดับใกล้เคียงกันมาชกกัน
เราก็ต้องถามค่ายต่อสู้ด้วยว่าชกมากี่ครั้งครับแต่ครับโกหกเราก็ไม่สามารถรู้ได้แต่ว่าเวลาคือชกปั๊บเราจะรู้เลยว่าเด็กคนนี้ต่อยมากี่ครั้งก็พยายามให้เขาอยู่เวทเดียวกันนะครับอย่าแบกน้ำหนักมากถ้าแบกเยอะคู่ชกเก่งมากน้องชกครั้งเดียวก็จะเลิกเลยไม่ชกต่อบางที่เขาเปรียบโดยการแบบว่าพาไปดูตัวกันครับเขาแบบว่าส่งรูปกันเอารูปมาเปรียบเทียบกันครับน้ำหนักแล้วก็รูปครับดูหน้าตาตอนไปต่อยถ้าไปที่เวทีหน้าตาไม่เหมือนกันเขาก็บอกว่าถ้าหน้าตาไม่เหมือนกันไม่ต่อยแบบนี้นอกจากเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนตัวมาต่อยแต่น้ำหนักเท่ากันแบบนี้ได้ครับถ้าต่อยด้วยกันน่าจะค่าตัวประมาณเท่ากันนะครับ ก็ผมคิดว่าข้อดีนะครับก็คือเด็กสามารถแสดงออกได้เต็มที่นะครับไม่กดดันจากผู้ชมครับอย่างกรุงเทพจะกดดันจากเซียนมวยแต่ที่นี่แพ้ชนะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วก็มันจะมีการเปิดโอกาสให้เด็กได้ชกบ่อยๆ มันสนุกคือคนเชียร์ด้วยความบริสุทธิ์ใจมวยในหมู่บ้านต่อยตัวเขาก็มาทั้งเชียร์กันทั้งหมู่บ้านเลยประมาณเนี้ย ไฟล์แรกต่อยจะแพ้เขาเหมือนกันครับแต่ว่าหัวหน้าค่ายบอกต้องชนะนะไฟล์แรกเขาก็ให้ผมเดินติก็ติครับลงมาเดินไม่ได้ติดขาแล้วก็มาไฟล์ที่สองมาต่อยกับพม่าครับพม่าเขาตัวใหญ่กว่าตอนนั้นผมยังไฟล์ที่สองเขาต่อยมาหลายไฟล์แล้วผมโดนน็อกเข้าร่วมหมัดใส่ผมน็อกกลับมาบ้านบอกแม่เจ็บอยากเลิกแล้วครับต่อยได้2 ไฟล์อยากเลิกแม่บอกว่าต่อยแล้วต้องต่อยต่ออีกต่อยให้สุดไปให้สุดผมก็ต่อยมาได้8-9 ไฟล์นี่แหละครับเขาก็ส่งมาอยู่นี่พอดีไปเจออันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าค่ายของทอลังสวนนะครับอาจารย์ปุ๊ไปเจออยู่ที่เวทีราชดำเนินก็เลยจะฝากมาเรียนที่นี่ครับเด็กอยู่ที่ชุมพรนะครับอยู่จังหวัดชุมพรเด็กคนนี้นะครับมีพี่น้องอยู่2 คนมีสวนทุเรียนเป็น100 ไร่พ่อเป็นคนรวยนะครับมาฝากเด็กไม่ได้เก่งชกประมาณ 7-8 ครั้งอันนี้คือเด็กฝากเขาเรียกว่าถ้าวงการมวยคือเด็กแถมมากก็มาอยู่ตั้งแต่ม.4 ครับม.4 อยู่ที่หัวใจก็สู้มาอยู่ที่ชกชนะประมาณติดกันก็15-16 ไฟท์ครับตอนนั้นยังไม่คิดอะไรครับแต่ว่าพอมาเริ่มปลายตอนม.4 5-6เนี่ยเริ่มคิดครับว่าเราต้องมีแชมป์ติดมือมีอะไรติดมืองั้นอาจารย์จุติดต่อไปทางหัวหน้าค่ายเพื่อนอีกคนนึงครับเขาให้มีโควต้ามาเรียนแล้วพวกผมก็เข้ามาเรียนที่นี่ปรับตัวหลายอาทิตย์อยู่ครับมันไม่ชินเดินทางไกลครั้งแรกนะครับตอนมาอยู่นี่ตอนนั้นมีพ่อมีแม่มีลุงมีอะไรนั่งมาด้วยมันก็ยังลื่นเริงอยู่ครับแต่ว่าพอมาอยู่เนี่ยพอพ่อแม่กลับนั่นนะครับมันก็หงอยธรรมดานะครับไกลบ้านของผมอย่างที่บอกว่าครั้งแรกเนี่ยเรางูปลาไม่มีใครสอน เราก็เตะกระสอบเล่นเชิงกับเพื่อน ไม่มีเตะเป้าไม่มีอะไร คือรุ่นผมอะใช้กระสอบอะแล้วเอาทรายยัดเอาอะไรยัดเข้าไปเนี่ยเศษผ้ายัดแล้วก็แขวนตามต้นไม้เตะอย่างเงี้ยนวมก็ไม่มีใช้มือเปล่าเงี้ยโอ้โห
ซัดกันแบบเต็มที่อะไรเงี้ยเราซ้อมอยู่อย่างนั้นแล้วก็พื้นดิน ที่ซ้อมก็ไม่พร้อมแบบก็ซ้อมแบบเนี่ยแบบไม่มีบอร์ดปูอย่างนี้แบบซ้อมตามพื้นดินพื้นหญ้าก็อุปกรณ์ก็มีแค่เป้านวมก็มีคู่ดิงก็ผัดกันใส่กับเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็อุปกรณ์ไม่ครบมันก็เลยยาก ผมว่ามวยภูธรเผลอๆซ้อมหนักกว่าอีกนะ หลักการที่นี่มันจะเยอะกว่าแถวบ้านครับแบบ ตารางที่นี่ก็คือช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่6 โมงนะครับแล้วก็วิ่งช่วงเช้าแล้วจะเน้นแรงนะครับวิ่ง10 กิโล 12 กิโลซ้อมเสร็จช่วงเช้า8 นาฬิกาเข้าแถว9 นาฬิกาครึ่งเข้าเรียนเข้าชั้นเรียนก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปนะครับเข้าเรียนเสร็จประมาณบ่าย 2เตรียมลงมาซ้อม มันแตกต่างเพราะว่ามันหนักขึ้น มันต้องแบบดูแลตัวเองมากขึ้น ต้องการนอนการกินการพักผ่อนมากยิ่งขึ้นครับมันต่างจากแบบแรกๆที่เราแบบไม่ได้แบบยึดเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ เกือบแพ้น็อกแต่กลับมาตีเขาน็อกน้องระบบปอดระบบแรงจะไม่ค่อยดี เวลาโดนเขาเข้ามาประชิดก็จะล้มกิ้งล้มหงายเหมือนมวยคนละเวทมวยคนละชั้นนะครับพอเขาตั้งหลักสู้ได้แล้วก็วางหน้าแทง นับเลยครับดร.ยงศักดิ์ณสงขลานับแล้วครับครึ่งทางแล้วได้นับแล้วไหวไม่ไหวถีบไปเรื่อยถีบเป็นยับแล้วครับตอนนี้เสือเพชรถีบแล้วเสียบโอ้ยอาการไม่ดีครับอาการไม่ดีครับ10 แสนแทงยกแล้วโอ้ยไม่ไหวครับพี่น้องชาวชุมพรเฮกันลั่นแม่มุมนี้รองรับอารมณ์พอดี ที่พูดมาระเบียบวินัยนะครับเขารักษาระเบียบวินัยเวลาซ้อมเขาจะไม่ไปไหนนอนพักผ่อนเต็มที่นะครับเต็มที่แล้วก็เวลาไปแข่งก็จุดทรงหลักก็คือหัวใจครับหัวใจสู้ทุกอย่างแล้วก็สิ่งรอบข้างก็คือผู้ปกครองให้การสนับสนุนเหมารถบัสไปเชียร์2 คัน 3 คันแล้วก็ตัดเสื้อทีมเชียร์อันนี้ได้ใจก็น้องก็ได้รับประสบความสำเร็จ ไม่มีคำไหนที่ไปพูดกับพ่อแม่ได้แล้วอยากขอบคุณแหละครับขอบคุณที่ว่าทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ขอบคุณที่ผลักดันอยากแบบต่อยมวยเก็บเงินสร้างบ้านให้พ่อแม่ มีแข่งกี่โมงครับ 4 ทุ่มครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม พร้อมไหมวันนี้ พร้อม แล้วเตรียมตัวยังไงก่อนแบบปกติสมมติจะชกวันนี้เตรียมตัวยังไงก่อนขึ้นชกบ้าง ก็นอนพักครับแล้วบ่าย 3 ครึ่งก็ลงมานวดวอร์มร่างกาย ปัจจัยหลักนะครับสำหรับผมคิดว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ1 เรื่องเด็กพักผ่อนพอไหมนะครับ2 เรื่องสิ่งแวดล้อมก็คือพวกเพื่อนข้างๆนะครับยาเสพติดน้ำกระท่อมนะครับบุหรี่เรื่องสาวครับอันนี้คือปัจจัยหลักของนักกีฬาครับถ้าเขาไม่มีระเบียบสักพักหนึ่งเขาก็เลิกเล่นกีฬาหรืออาจจะไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่ไม่ให้ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับขี่ไปแล้วก็ไปล้มประสบอุบัติเหตุก็ไม่สามารถจะชกมวยได้แทนที่จะไปดูแลพ่อแม่ต้องกลับมาดูแลนักมวยโดยพิการนะ มวยมันไม่ได้ยั่งยืนนะเพราะว่าต่อยไปปุ๊บสภาพร่างกายพอเราไม่ไหวปุ๊บไม่รู้จะไปทำอะไรถ้าเราเรียนไม่จบ
ต้องไปทำงานอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่ถ้าเรามีการศึกษาเราจบปริญญาเรายังเอาวุฒิเนี่ยไปยื่นสมัครทำงานดีๆได้อะไรเงี้ยครับ โรงเรียนเรานะครับจะเน้นให้นักเรียนนะครับได้เรียนเป็นหลักนะครับนักเรียนให้เรียนเป็นหลักแล้วควบคู่กับการชกมวยไปด้วย ให้น้องมีรายได้ในการใช้จ่ายนะครับน้องพวกนี้อาจจะเป็นเด็กที่ไม่ใช่เด็กร่ำรวยแต่มาอยู่ในโรงเรียนกีฬานะครับใช้จ่ายส่วนหนึ่งบังคับน้องฝากธนาคารนะครับเงินตรงนี้ให้น้องฝากธนาคารนะครับแล้วก็ส่วนที่3ก็คือให้น้องส่งไปให้ที่บ้านให้ผู้ปกครองใช้ ทุกอย่างในนี้มันก็ต้องเงินครับทุกอย่างมันต้องการใช้เงินเลยครับเงินคือการดำรงชีวิตในประจำวันครับ สิ่งที่สำคัญผมคิดว่าทุนเพราะการจัดมวยครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือตามภูทรตามจังหวัดเนี่ยมันต้องใช้งบสูงมันอาจจะไม่ได้สูงว่าแบบ5 ล้าน10 ล้านอะไรเงี้ยแต่ถ้ามองว่าเป็น100,000 200,000เนี่ยสำหรับคนภูทรเนี่ยถือว่าเยอะมากถ้าเราได้มีการพัฒนาให้ตามมวยภูทรมีทุนบ้างในส่วนหนึ่งหรือการสนับสนุนเนี่ยผมคิดว่ามันจะช่วยได้เยอะรายการอาจจะมีแบบ 3-4 เดือนครั้งเนี่ยซึ่งเด็กมันไม่ได้มีโอกาสที่จะหายใจหรือพัฒนาในฝีมือเขามันก็ต้องซ้อมไปรอวันไปที่เฮ้ยวันนี้รายการจะมีไหมเดี๋ยวบางทีคือรายการขึ้นแล้วอยู่ดีๆว่าเฮ้ยงบไม่พอถูกยกเลิกอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหานั่งรถกระบะไปชกที่เกาะสมุยสนามเพชรบัญชาพอไปตอนเย็นมันไม่มีแรงครับเราก็ไปโดนน็อกภาพมันตัดครับมันใครปิดไฟครับมันอยู่ๆเราอยู่แจ้งๆแบบนี้แล้วก็ปิดสวิตช์ไฟครับแล้วก็อยู่เรื่อยๆที่ก็อยู่บนพื้นแล้วก็เราลุกขึ้นมาเขาก็กรรมการนับแล้วก็อีกทีก็เขาเข้ามาต่อยแล้วก็น็อกเลยครับแล้วก็ตอนนั้นอาจารย์ถามด้วยว่าไฟนี้ใจสู้เต็มที่ไหมเนี่ยก็ต่อยแล้วได้ผลออกมาแบบนี้เขานึกว่าผมล้มมวยแต่ไม่ผมไม่มีแรงไฟนั้น อันนี้ต้องไปประเมินที่โรงพยาบาลอีกทีค่ะเพราะว่าอาจจะมีอะไรข้างในแต่ว่าจากที่ประเมินเมื่อกี้ก็คือน้องยังมีสติอยู่ค่ะเมื่อก่อนมวยภูธรนะครับกว่าจะได้ชกได้ซ้อมเหนื่อยมากต้องเดินทางไกลไปต่อยต่างจังหวัดถ้ามีรายการแบบนี้เราก็ต้องไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้เด็กเขามีกระดูกและประสบการณ์ค่าตัวจะได้น้อยอุปกรณ์การซ้อมไม่พร้อมคือน้านะเขาก็หาวิธีทุกอย่างเลยซ้อมได้เท่าไหร่ก็ซ้อมได้เท่านั้นแต่ว่าเราต้องซ้อมให้เต็มที่โอกาสในการจัดในมวยภูธรมันค่อนข้างยากเหมือนกันไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่มันมีมวยภูธรแบบขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยว่าตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะแต่ตอนนี้เหมือนแบบด้วยความอาจจะมีโควิดด้วยเขาก็เลยแบบโอเคไม่ค่อยมีมวยภูธรเท่าไหร่ถ้าไม่มีปัจจัยอย่างที่นี่มีนักมวยเกือบ40 คนเราไปทุกที่ทุกแห่งถ้าไม่มีทรัพยากรเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ไม่สามารถอยู่ได้ที่แรกน้องเขาก็ท้อครับว่าคนอื่นติดทีมชาติได้เหรียญทอง4 เกมเหรียญเงิน4 เกมน้องเขาไม่มีอะไรเลยเขาก็เรียนต่อยบ้านงานวัดอะไรไปแล้วก็เลยมีรายการต้องขอบคุณรายการมวยไทยรากหญ้าเปิดโอกาสให้น้องได้ต่อยได้โชว์ผลงานกีฬาต่อสู้จะต้องดูว่าเด็กเขามีหัวใจสู้ไหมแต่ถ้าขึ้นไปเวทีแล้วไม่สู้เราเอากลับมาทำยังไงก็ไม่สู้แต่ถ้าไม่เป็นแล้วสู้อย่างนี้เราสามารถทำให้เด็กเก่งแล้วติดทีมชาติได้ยิ่งเด็กชกอายุน้อยๆขึ้นมาจะทำให้เขามีทักษะมวยไทยที่ดีนะครับไม่ใช่ว่า
เราจะต่อยตั้งแต่อายุ 15-16 ขึ้นไป อันนี้คือว่าอาจจะไม่ทันกับหมายถึงว่าคนอื่นนะครับเราต้องฝึกแต่ทั้งเด็กชกขึ้นมาเรื่อยๆสร้างกระดูกเขาเรียกว่ากระดูกนะครับบ้านนอกเรียกว่ากระดูกมวยถ้ากระดูกมวยได้เราก็จะสามารถชกสู้กับคนอื่นได้จุดหลักๆนะครับที่ได้คุยประสบการณ์จุดหลักคือน้องก็อยากเป็นแชมป์ระดับเวทีมาตรฐานราบเนินลุมพินีรังสิตเป็นทีมชาตินะครับจนมาถึงทุกวันนี้ผมคิดว่ามุมมองของหลายๆคนเนี่ยมองเป็นว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสชีวิตของเขามันเป็นสิ่งสำคัญที่มวยภูธรเนี่ยต้องให้โอกาสเขาให้ได้ต่อยไม่ว่าจะเป็นตามจังหวัดหรือตามเวทีใหญ่ให้เขาได้มีประสบการณ์ในชีวิตมีเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อเด็กพวกนี้แหละมันจะเป็นอนาคตต่อไปของมวยไทยในสมัยนี้นะพอให้พูดเลยว่าในสมัยนี้คนเก่งๆของประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ควรจะสนับสนุนนักกีฬาพวกภูธรเด็กๆพวกนี้ครับตำราทำไงที่จะมีมาตรฐานแต่มาตรฐานอย่างที่ผมบอกไปคือมันจะมีความแตกต่างกันบ้างในลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นถิ่นนะในภาคอีสานก็แบบหนึ่งนะภาคกลางแบบหนึ่งมวยลพบุรีก็จะต่างจากมวยทางเหนือนะครับอันนี้มันจะเป็นความแตกต่างที่เราก็จะมีมาตรฐานของแต่ละเรื่องเลยนะเรื่องมาตรฐานในการตัดสินเรื่องมาตรฐานในเรื่องของการจัดการแข่งขันนะเรื่องมาตรฐานครูมวยนะและตำราต่างๆนะสิ่งเหล่านี้มันจะต้องเริ่มตั้งแต่ภูธรเลยนะแล้วก็ขึ้นมานะในการส่งเสริมกิจกรรมนะเพื่อให้มีโอกาสพี่น้ำอย่าตาพาช่วยกันพี่น้ำไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องรีบภาพรวมนะครับที่หนองบัวสาราเชิญดีนะครับดึงเข้ามานักมวยยืนขึ้นหันหลังกับเคารพท่านประธานเข้าสู่เวทีครับนี่คือสุริยาปราสาทหินพิมายครับตอนนี้มันเองต่อยครับน้องมันยังเดินไม่สุดครับน้องมันยังต้องเดินเร็วกว่านี้ต้องนิดนึงครับอาวุธมวยสูสีกันแต่ว่าน้องมันออกอาวุธช้าไปนิดนึงครับแต่ก่อนนั้นเนี่ยพอเรามาต่อยภูธรได้มีโอกาสเข้ามาต่อยในกรุงเทพทางไปของเด็กนักกีฬาไม่รู้จะไปทางไหนอาจจะมีหลุดมาแค่1 ใน 1,000 หรือ1 ในล้านที่จะสามารถก้าวไปสู่ในระดับโลกได้จริงๆไม่ว่าอย่างเป็นโบขาวหรือยอดแสนไกลอะไรเงี้ยซุปเปอร์บอลมันน้อยมากโอกาสไม่มีเลยนะครับผมแต่มันมีโอกาสอาจจะต้องแปรพักไปเป็นพวกคิกบ็อกซิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ณปัจจุบันเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วถ้าคุณสามารถเก่งพิสูจน์ตัวเองได้คุณก็สามารถเข้าไปต่อยในที่วันลุมพินีได้แล้วถ้าบอกคุณสามารถยังเก่งอีกมีความฝันมีความมุ่งมั่นนะมีความพยายามมี talent คุณก็สามารถไปวันแชมเปี้ยนชิพใหญ่ได้เริ่มต้นจนถึงเป็นระดับอาชีพระดับดังระดับโลกสามารถเป็นได้ถ้าคุณมีความสามารถมีความมุ่งมั่นเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยมันเริ่มมีความฝันละไม่ใช่แค่หาเงินแค่500 1,000ต่อครั้งเดี๋ยวนี้หาเงินได้ถ้าคุณเก่งจริงเก่งที่สุดในโลกเป็น10 ล้านได้มันอย่างรถถังน้องเขาจะมีไอดอลถ้าเขาเห็นรุ่นพี่เก่งเขาก็จะทำตามถึงแม้ว่าเราสอนเต็มที่เขาอาจจะฟังแค่ตรงสองพอเขาเห็นไอดอลของเราไปต่อยไปทุกที่ปั๊บเขาก็จะเปิดดูนักบอลนะครับเห็นคนเก่งปั๊บเขาก็จะเรียนแบบ
อันนี้เรียกว่าไอดอลนะครับแล้วก็ทำตามเวลาต่อยบนเวทีเหมือนกันทำตามทุกอย่างอาจจะแพ้กลับมาครั้งต่อไปก็ดีขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับถ้าค่ายไหนมีนักมวยเก่งเด็กเล็กๆที่ไม่เคยต่อยเขาก็จะทำตามแล้วก็จะเก่งตามพี่รุ่นพี่ครับ มันก็เริ่มพัฒนาขึ้น มันก็ดีขึ้นอาจารย์ชมเราก็ดีใจ แล้วเราก็เอามาพัฒนาต่อเลยครับก็เลยอยากซ้อมต่อ มันอยากเก่งให้ได้เหมือนเพื่อนครับพูดว่าตัวเองดีแล้วเราก็จะแบบยังไงอะมันไม่มีความแรงผลักดันอีก อันนี้ไปทั่วอีสานเลยไหมครับ ครับผม แล้วเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับสนุกไหม เมื่อคืนก็สนุกด้วยเยอะ ถือว่าผลตอบรับดีครับผม เราเริ่มตั้งแต่เด็กๆต้องยอมรับว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ทำยังไงที่จะทำให้มีความปลอดภัยทำยังไงที่จะให้มีการรักษาอะไรต่างๆมาตรฐานที่ยอมรับได้ก็คือต้องเพิ่มโอกาสนะเพิ่มเวทีเพิ่มพื้นที่นะครับเรื่องของการให้เขาได้มีการแสดงออกนะครับได้เห็นถึงวิถีว่าจากภูธรแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะต่อยอดขึ้นไปในระดับไหนยังไงได้ไปจนถึงระดับโลกเพราะว่ามวยไทยตอนนี้เนี่ยเป็นกีฬาฮิตระดับโลกแล้วนะครับมีรายการบางรายการของมวยไทยถ่ายทอดไปเมืองนอกเนี่ยเรตติ้งอยู่ในอันดับท็อป 5 ของโลกนะครับเทียบกับไม่ใช่เฉพาะกีฬาต่อสู้นะฮะทั้งวงการทั้งเทนนิสมวยนะครับฟุตบอลอเมริกันฟุตบอลเราอยู่ในระดับต้นๆนะครับมีบางรายการที่เข้าไปถึงระดับนั้นแล้วทำไงที่จะเพิ่มโอกาสให้เขาได้แสดงออกให้มีเวทีที่มีมาตรฐานนะกกท.ก็กำลังทำในเรื่องของการสร้างมาตรฐานต่างๆนะซึ่งจะต้องได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วนในวงการมวยนะอย่างมวยไทยรากหญ้าก็เป็นอันที่เราจะไปเชื่อมโยงระหว่างมวยที่เป็นที่เรียกว่ามวยภูธรเนี่ยนะขึ้นไปถึงระดับประเทศและไปในระดับโลกได้นะเพราะฉะนั้นเราจะอยากที่จะให้เขาเห็นเส้นทางอยากที่จะเห็นว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยยกประเด็นเรื่องของมวยเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะครับเพื่อที่จะให้ผลักดันมวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีพลังที่จะสร้างมูลค่าเศรษฐกิจมากขึ้นครับผมบ้านนะครับก็ไม่ได้ร่ำรวยครับไม่ได้รวยผมได้ดีเพราะกีฬามวยผมก็ฝันคือทำยังไงให้มวยไทยรากหญ้าเขามานั่งเหมือนเราได้ให้ได้ทุกคนมีงานทำที่ดีครับอันนี้ก็คือความฝันที่สุดของผมต่อยมวยทุกวันนี้เพื่อส่งตัวเองเรียนครับอีกทางนึงก็คือพ่อแม่ส่งด้วยครับมันได้เงินแล้วก็ภูมิใจเวลาเราชนะครับว่าตัวเองทำได้อย่างนี้เราต้องเก่งให้ได้เหมือนเขา10 ปีข้างหน้าอาจจะไปเยือนแชมป์โลกก็ได้ถามว่าคนจนเขาจะให้โอกาสมากไหมตลอดสังคมผมว่ายากแต่ประเภทกีฬามวยถือว่ามีโอกาสตรงนี้แล้วผมว่าดีครับดูที่เขานะครับจะรับของเราไหมถ้าเขาเชื่อมั่นตัวเราแล้วเราก็สามารถที่จะให้โอกาสเขาก้าวขึ้นไประดับสูงๆได้ระดับเรียนต่างๆได้เหมือนการเล่นกีฬานะครับ